สวัสดีจ้าเพื่อนๆจากเพื่อนๆจ้าพอดียายน้องกับไปวัดกลับมานะคะเนาะกลับมาซึ่งกะมืออื่นก็จะเป็นมือ15 ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวยายน้องไปชักใบตองหรือไปตัดตองมาเตรียมทาเย็บขันบักเบงเนาะค่ะเนาะเย็บขันบักเบงไปวัดโอ้ยใบตองก็ได้ ใบตองก็ได้ มันก็ซอยเนาะมันลบมันซอยจะค่อยเลือกเอานะคะเนาะไอ้ใบส่วนใหญ่ๆเฮาก็เอาไว้เป็นอีกแบบนึงส่วนน้อยก็เอาอีกแบบนึงนะจ๊ะเนาะก็คือไอ้น้อยก็ใส่ได้เด้อค่ะเด้ออันใหญ่ก็ใส่ได้เนาะค่ะเนาะคอยเลือกเอาตัดไปชักไปนะคะเนาะชักใบตองหรือตัดใบตองนะคะเนาะไอ้ตองกล้วยไอ้น้องก่อเนี่ยใบเพิ่นก็งามอยู่ดอกแต่ว่าบัดเพิ่นใหญ่ขึ้นใหญ่ไปกะค่ะพ่อเพิ่นไหนอันตกดอกตกปีแล้วก็นะตกดอกตกปีแล้วเพิ่นเป็นจังได๋ล่ะเป็นต้นเพิ่นก็จะเสียหายนะคะต้นเสียหายบ่ค่อยได้กินจ้ะเพื่อนๆจ้ะก็เลยได้ใส่แต่แค่ใบตองตั้งแต่กี้ตะก่อนนี่เครือใหญ่ๆเด้ตั้งแต่ที่แรกๆน่ะต่อจากนั้นแล้วจังได๋จังค่อยว่าไอ้บ่ค่อยได้กินก็ต้นมันเสียหายแม่ครับไอ้เป็นเครือเป็นหยังออกมาแล้วก็บ่ค่อยได้กินนะเบิ่งต้นเขาดูค่ะต้นใหญ่ๆสิบ่ได้กินเด้อค่ะเด้อ แต่ก็เอาใส่ใบตองก็ดีแล้วล่ะพอได้ไปวัดไปว่าได้จ้ะเนาะตัดห้องสีเยอะๆจักน้อยนะคะเอาหน่อยไรกับบ่พอก็ได้มาตัดอีกไหมเอาให้มันพอนะคะใส่เยอะๆเด้อค่ะใบตองเนี่ยตัดลงนะคะเนาะตัดลงเดี๋ยวจะค่อยเสเอานะคะเนาะกลับออกมาจากวัดค่ะกลับมาจากวัดแล้วค่ะพอดีก็เอาไอ้ใบสีตัวเก่าไอ้ผ่านตัวเก่านะคะเอากลับมานะคะเนาะเดี๋ยวพ่อได้หยิบไปวัดไปว่าเฮามื้ออื่นพ่อได้ไปทำบุญแล้วก็เนาะจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เชิญเพื่อนๆเฮารับชมเสียงพิณไปนํกันมวลๆได้เลยจ้าเพื่อนๆจ๋าเชิญรับฟังได้แล้วจ้า